แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่กิ่งกำลังเดินถือตะกร้ากลับจากตลาดสายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับชัยที่กำลังเดินอวดหุ่นรูปร่างอันบึกบึนสมชายทำให้เพลิงตัณหาในใจของกิ่งเริ่มปะทุขึ้นมึงเนรคุณกูขอส่งวิญญาณร้ายเข้าไปกัดกินตัวมึงให้มึงกลายเป็นปอบเสียงลมยามเช้าพัดเอากลิ่นหอมของฟางข้าวลอดผ่านหน้าต่างบานเก่าของเรือนไทยโบราณกฤษชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็งกำลังจัดแจงเก็บข้าวของใส่เป้เดินทางด้วยสีหน้าอันเรียบเฉยแต่ว่าในใจลึกๆกับแฝงไปด้วยความกังวลอย่างบอกไม่ถูกเขาตัดสินใจจะเข้าไปหางานทำในเมืองหลวงเพื่อดิ้นรนหนีความยากจนจากชนบทอันแล้งแค้นส่งเงินกลับมาเลี้ยงดูครอบครัวกิ่งพี่ฝากดูแลแม่ด้วยนะพี่จะรีบส่งเงินกลับมาให้กิ่งกับแม่ใช้กฤษเอ่ยพางกุมมือกิ่งเมียรักเอาไว้แน่นก่อนจะหันไปกราบเท้ายายทองหญิงชราวัย70 ปีผู้เป็นแม่ที่นั่งอยู่บนฟูกนวมแม่ดูแลตัวเองดีๆนะถ้ามีอะไรก็ให้กิ่งเขียนจดหมายไปหาผมฝากที่อยู่เอาไว้ให้กิ่งแล้วยายทองทำหน้าเศร้าไม่อยากจากลูกรักไปแต่ด้วยความยากจนจึงไม่อาจเหนี่ยวรั้งลูกเอาไว้ได้แต่ฝืนกลืนน้ำตาอวยพรให้ลูกไปได้ดีเอ็งไม่ต้องห่วงแม่หรอกแถวนี้ชาวบ้านเขาก็เอ็ดดูแม่อยู่คอยเอากับข้าวกับปลามาให้บ่อยๆเอ็งจำตอนแม่สาวๆไม่ได้หรอใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาให้แม่เป่าให้ตลอดจ้ะแม่ผมจำได้เมื่อก่อนแม่เป็นหมอยาที่เก่งที่สุดในละแวกนี้แล้วนี่ถ้ายังไหว้ครูไหวแม่ถ้าจะยังรักษาคนไม่เลิกหรอกกฤษพูดกับเซ้าแม่ทองเพื่อให้หายเศร้าในเรื่องที่ตนกำลังจะจากบ้านไปไกลไม่ต้องห่วงทางนี้นะคะพี่กฤษกิ่งจะดูแลแม่ทองอย่างดีที่สุดค่ะกิ่งส่งยิ้มหวานยกมือซับน้ำตาซาบซึ้งในความเสียสละของสามีจากนั้นกิ่งก็เดินไปส่งกฤษที่หน้าบ้านทั้งสองต่างทอดสายตาอาลัยอาวรณ์ให้แก่กันเหมือนทั้งคู่รักทุกคู่ที่กำลังจะแยกจากทว่าหลังจากกฤษเดินทางไปได้ไม่นานไอ้ชัยอันธพาลประจำหมู่บ้านซึ่งแอบหลงรักกิ่งมานานแล้วก็เริ่มแวะเวียนมาหากิ่งบ่อยขึ้นกิ่งจ๊ะคืนนี้หมู่บ้านข้างๆของเรามีงานวัดถ้ากิ่งอยากไปเที่ยวก็บอกพี่นะพี่จะเดินไปเป็นเพื่อนชัยเพียรมาเกาะรั้วคุยกับกิ่งเกือบมิได้ขาดแรกๆกิ่งก็เอื่อมละอาในความตื้อไม่เลิกบางคราวยายทองถึงกับต้องเดินแกว่งปากมาด่าส่งถึงหน้าบ้านไปไอ้ชัยกิ่งมันมีผัวแล้วเอ็งจะหน้าด้านมาเกี่ยวพาราสีอะไรมันอีกวะมันดูไม่งามนะเว้ยอะไรกันยายทองนี่ข้าหวังดีนะกลัวกิ่งเขาจะเหงามีผัวก็เหมือนไม่มีข้าเลยคอยมาพูดคุยด้วยนี่ข้าดีขนาดไหนเนี่ยยังจะมาว่าข้าหน้าด้านอีกถ้าไม่ติดว่าเคยช่วยรักษาพ่อข้านะป่านนี้ได้ลงไปจมกองน้ำหมากบนพื้นแล้วชัยพูดแล้วก็ไปแต่พรุ่งนี้มันก็กลับมายืนคุยเกี่ยวพาราสีเหมือนเดิมจนกระทั่งกิ่งที่เหงาเพราะห่างไกลจากคนรักเริ่มที่จะมีใจให้กับไอ้ชัยโดยไม่รู้ตัวแต่แล้ววันหนึ่งขณะที่กิ่งกำลังเดินถือตะกร้ากลับจากตลาดสายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับชัยที่กำลังเดินอวดหุ่นรูปร่างอันบึกบึนสมชายทำให้เพลิงตัณหาในใจของกิ่งเริ่มปะทุขึ้นเป็นยังไงบ้างหุ่นพี่แซ่บไหมล่ะอยากจะลองเข้ามาลูบมาจับดูไหมล่ะจ๊ะน้องกิ่งชัยเอ่ยกระเซ้าพลางสยายยิ้มเสน่หา
ส่วนกิ่งก็ไม่อาจยับยั้งชั่งใจได้อีกต่อไปทั้งคู่จึงแอบดอดเข้าป่าละเมาะข้างทางและตกเป็นของกันและกันในที่สุดในเมื่อเองเป็นเมียข้าแล้วก็เลิกกับผัวเก่าซะแต่ก่อนที่จะแยกออกมาเองเขียนจดหมายไปบอกไอ้กฤษผัวเองบอกว่าแม่มันป่วยหนักต้องใช้เงินรักษาด่วนให้มันรีบหาเงินส่งมาให้เยอะที่สุด แต่มันจะดีหรือพี่ชัย ดีสิวะเอ็งอย่าไปคิดมากแค่ถอนเงินมาใช้สร้างอนาคตของเรานิดๆหน่อยๆเอง กิ่งพยักหน้าทำตามอย่างไม่ลังเลเธอเขียนจดหมายลวงส่งไปหากิจที่เมืองหลวงพอกฤษได้รับจดหมายก็ตกใจแต่เมื่อคิดทบทวนดูเขากลับเอะใจเพราะเพิ่งส่งเงินกลับมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองด้วยความสงสัยและเป็นห่วงแม่กฤษจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านในดึกคืนนั้นทันทีโดยที่ไม่บอกให้ใครรู้ในคืนเดือนดับเช่นนี้มักจะเป็นเวลาที่ชายแอบย่องเข้ามาหากิ่งในยามดึกสงัดอาศัยที่ยายทองแก่ชรามักเข้านอนแต่หัวค่ำจึงเป็นเวลาอันเหมาะที่ทั้งสองจะแอบมาสมสู่กันราวกับสัตว์เดรัจฉาน พี่ชัยทำไมคืนนี้พี่มาดึกจังข้าอาบน้ำรอจนเหงื่อออกมาใหม่แล้วเนี่ย ดีแล้วจ้ะกลิ่นเหงื่อของกิ่งพี่ว่าหอมกว่าน้ำหอมเป็นไหนๆสิ้นคำทั้งคู่ก็เข้าคลุกวงในกันอยู่ภายใต้ผ้าห่มผืนบางทว่าคืนนั้นเองกฤษซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากเมืองหลวงได้ค่อยๆย่องขึ้นเรือนไทยในยามดึกหมายจะเย้าให้เมียรักตกใจแต่ภาพที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้เขาหัวใจสลายกิ่งกำลังนอนออซ้อกอดอยู่กับชัยบนฟูกกลางเรือนอีกิ่งมึงทำอะไรกันบนเรือนกูกฤษตวาดลั่นด้วยความแค้นจนสติขาดผึงกิ่งตกใจสุดขีดส่วนชัยรีบลุกขึ้นมาปะทะกันอย่างดุเดือดกิ่งอาศัยจังหวะชุลมุนคว้าท่อนไม้บนเรือนฟาดเข้าที่หัวของกฤษอย่างจังจนเขาล้มตึงลงไปสลบและแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่บนพื้นทำยังไงต่อดีล่ะพี่ชัย มาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องปิดปากมันให้หมดอย่าให้เหลือพยานรู้เห็นเดี๋ยวข้าจะจัดการในกฤษเองส่วนเองก็ไปเก็บแม่มันซะใช้ตรงเข้าไปใช้หมอนกดเข้าไปที่หน้าของกฤษที่หมดสติอยู่จนกฤษขาดอากาศหายใจตายคาที่กลิงรีบหันมาหายายทองที่กำลังยืนตะลึงอยู่เพราะสะดุ้งตื่นขึ้นมาจึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและเห็นว่ากิ่งกำลังเดินเข้ามาหาตนด้วยแววตาไร้ความลังเลจึงพนมมือไหว้ขอชีวิตด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ กิ่งอย่าทำแม่เลยลูกอย่าทำแม่เลย อย่าโทษฉันเลยแม่ถ้าจะโทษก็โทษตัวเองที่หลงผิดรับฉันมาเป็นลูกสะใภ้เถอะกิ่งไม่สนใจความเมตตาที่เคยได้รับเธอกดยายทองลงกับพื้นแล้วก็คว้าคอของแม่ผัวมาบีบรัดอย่างเหี้ยมโหดก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะขาดสะบั้นดวงตาของยายทองเบิกกว้างด้วยความแค้นแน่นอกหญิงชราจึงเข็นวิชาสายดำอาถรรพ์ที่ตนเคยได้ร่ำเรียนมาสมัยยังเป็นแม่หมอยาสาดสวนเข้าใส่สะใภ้ในละคุณทันทีมึงเนรคุณกูขอส่งวิญญาณร้ายเข้าไปกัดกินตัวมึงให้มึงกลายเป็นปอบยายทองสิ้นใจลงพร้อมคำสาปแช่งที่ดังก้องสะท้อนเข้าไปในหูของกิ่งไม่หยุดหย่อนจากนั้นก็มีแสงสีเขียวคล้ำลอยออกมาจากขันครูในห้องพระพุ่งเข้าปากกิ่งอย่างรุนแรงทำให้ร่างของกิ่งเกร็งกระตุกกระดูกตามร่างกายบิดเบี้ยวดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานกรามขยายกว้างออกผิวหนังซีดเผือกหน้าสยดสยองข้าเป็นอะไรไปทรมานข้าเจ็บไปหมดแล้วช
ชัยหันมาเห็นกิ่งกลายร่างเป็นผีปอบก็ตกใจสุดขีดกิ่งนี่เองกลายเป็นผีปอบอย่าเข้ามานะโอ๊ยบ้านนี้มันน่ากลัวกูไม่อยากอยู่ผีปอบกิ่งส่งเสียงคำรามแหลมสูงพุ่งเข้าตะปบชัยและลากร่างของชูลักษณ์ลงไปกินสดเสียงกรีดร้องโวยวายของชัยดังโหยหวนท่ามกลางความมืดก่อนที่จะเงียบหายไปเหลือเพียงเสียงกอบโกยเครื่องในและเสียงเคี้ยวเนื้อกระดูกดังกลวบอยู่ในพื้นเรือนตลอดทั้งคืนรุ่งเช้าของอีกวันตาอำที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อหมออำซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของยายทองกำลังยืนรอใส่บาตรอยู่ปกติแล้วทุกวันพระสองพี่น้องมักจะนัดหมายกันมาใส่บาตรด้วยกันแต่พอมาวันนี้กลับไร้เงาของยายทองพี่สาวมันแปลกๆนะปกติพี่ทองไม่เคยมาสายเลยนี่หรือว่าแกจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าทันทีที่ใส่บาตรเสร็จด้วยความห่วงใยและกังวลใจตาอ่ำจึงรีบย้อนกลับไปยังเรือนของยายทองพี่สาวทว่าภาพแปลกที่ปรากฏตรงหน้าคือหมอกหนาทึบที่ลอยล้อมรอบเรือนไทยโบราณอย่างน่าประหลาดลางร้ายจุกแน่นขึ้นในอกพร้อมๆกับกลิ่นข้าวเลือดเข้มข้นที่ลอยมาปะทะจมูกอย่างแรงแย่แล้วกลิ่นปอบรุนแรงขนาดนี้แปลว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทองแน่ๆตาอ่ำทำท่าจะขึ้นเรือนของยายทองแต่แล้วก็มีเสียงเล็กๆสดใสทักขึ้นมาพ่อจ๋าอย่าเพิ่งขึ้นไปนะจ๊ะพลันเลือนล่างเล็กสีซีดเทาของเด็กผมแกลก็ค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้ายืนขวางทางไม่ให้ตาอ่ำขึ้นไปบนเรือนของยายทองหลีกไปไอ้มาเตโอกูจะขึ้นไปหาพี่กูไม่ได้จ้ะพ่อเลี้ยงหนูเอาไว้คอยเตือนภัยบนนั้นมันอันตรายจริงๆหนูสัมผัสได้พ่อรีบกลับไปเอาของมาสะกดมันเถอะเดี๋ยวหนูถ่วงเวลาให้เองกุมารน้อยพูดจบร่างผิวกายซีดเทาก็หายวับไปบนเรือนไทยก่อนทันทีหวังจะช่วยทวงเวลาให้กับผู้เป็นนายส่วนด้านบนเรือนนั้นเงียบสงัดอบอวลไปด้วยกลิ่นข้าวเลือดกับกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นของปอบที่เพิ่งกัดกินร่างของชายจนหมดสิ้นทันทีที่กุมารเหยียบลงไปบนพื้นไม้กระดานร่างที่สิงสู่ในคาบของกิ่งลูกสะใภ้ก็หันควับมาดวงตากระด้างไร้แววดำบวมปูดปากสะแยะยิ้มขายคราบเลือดของชัยร้องขู่ฟ้อในลำคอด้วยความหิวโหยมึงเป็นใครแต่ก็มาได้จังหวะพอดีกูยังกินไม่อิ่มเลยตามลงไปกินหนูข้างล่างดีกว่าในนี้มันแคบไปแล้วพี่สาวกุมารพูดจบก็หายตัวไปปรากฏอยู่ด้านนอกตัวเรือนไม่นานนักผีปอบหญิงก็ตามลงมาอย่างว่าง่ายและกุมารน้อยก็รู้ดีว่าตนเองไม่อาจเอาชนะวิญญาณร้ายที่มีอาคมหนาแน่นเช่นนี้ได้กุมารน้อยจึงตัดสินใจใช้คาถามัดผีซึ่งเป็นวิชาขัดขวางที่ตนเองนั้นถนัดที่สุดพี่สาวรออยู่ตรงนี้นะไม่นานหรอกจ้ากุมารน้อยตัวเล็กยกมือประสานอกไล่พระเวทสะกดก่อนเกิดเป็นห่วงโซ่เหล็กสีดำมาเมื่อมพุ่งออกจากฝ่ามือลัดเข้าที่ขาทั้งสองข้างของผีปอบกิ่งอย่างรวดเร็วปอบในร่างกิ่งร้องคำรามด้วยความขัดใจมันพยายามจะถลันเข้าใส่กุมารน้อยแต่ขากลับหนักอึ้งเหมือนกับถูกทวงด้วยหินนับ100 กิโลกรัมทำได้เพียงคลืบคลานเข้ามาช้าๆอย่างยากลำบากเมื่อเห็นปอบพยายามสลัดหลุดกุมารก็ไม่รอช้าไล่คาถาเดิมซ้ำอีกบทเพิ่มห่วงที่ขาให้หนักขึ้นทว่าผีปอบกิ่งกลับสะแยะยิ้ม มีปัญญาแค่นี้เองหรอสงสัยพ่อส่งให้ไปเรียนแต่ไม่เรียนใช่ไหมถ้าแบบนั้นมันก็ต้องโดนลงโทษด้วยการถูกขย้ำ
ผีปอบกิ่งคำรามลั่นก่อนที่จะแปลงกายเป็นหมาดำร่างใหญ่ยืนแยกเขี้ยวขู่คำรามตามด้วยเห่ากระโชกจนน้ำลายกระเด็นยืดทำให้ร่างผีปอบหลุดจากคาถาสะกดของกุมารได้อย่างง่ายดาย เฮ้ยพ่ออำเมื่อไหร่จะมา หนูจะยื้อไม่ไหวแล้วนะ กุมารน้อยร้องเสียงหลงร่างผิวซีดเทาลอยถอยล่นกลางอากาศอย่างล้นลานหมาดำตาแดงฉานขนาดยักษ์คลืบคลานเข้ามาใกล้ๆเสียงเห่ากระโชกของมันดังก้องจนแสบแก้วหูน้ำลายเหนียวหยดลงบนพื้นหญ้ากลัดก่อนจนควันขึ้นร่างหมาดำกระโจนเข้าใส่กุมารด้วยความเร็วสูงแต่ก่อนที่ร่างหมาดำนั้นจะได้ควักดวงจิตกุมารออกมาเคี้ยวเล่นร่างของกุมารน้อยก็หายตัวไปยืนหอบหายใจอยู่บนต้นไม้ใหญ่ข้างเรือนแล้ว เกือบไปแล้ว เมื่อร่างของหมาดำไม่อาจทำอะไรกุมารได้ปอบกิ่งเลยกลายเป็นร่างเดิมแต่ในขณะที่ปอบกิ่งกำลังจะทะยานไปจับกุมกุมารน้อยกินเสียงไล่พระเวทอันเข้มขลังและดุดันก็ดังก้องไปทั่วบริเวณมะอะอุตะปูสังขวานอนสะกดวิญญาณร้ายมึงอย่าได้ขยื่นตะปูสังขวานอนโบราณ2 เล่มพุ่งแหวกอากาศลงมาจากทิศทางของหมอกหนาปักชึกเข้าที่บริเวณเท้าทั้ง2 ข้างของปอบกิ่งอย่างแม่นยำผีปอบกิ่งร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดปนโกรธเกลี้ยวร่างของมันหยุดชะงักเกร็งอยู่กับที่พยายามจะถลำตัวไปข้างหน้าแต่เท้าทั้ง2กลับหนักอึ้งราวกับถูกล่ามไว้ด้วยตรวนเหล็กร้อนและถูกตรึงติดกับแผ่นดินจนไม่อาจขยับได้แม้แต่เซนติเมตรเดียวอีกิ่งมึงคบชู้มึงฆ่าแม่ผัวมึงทำลายครอบครัวตัวเองเพราะตัณหาต่ำช้าบัดนี้คำสาปของพี่สาวกูมันเริ่มทำงานแล้วสิ้นคำของตาอำดวงตาปูดบวมของปอบกิ่งก็พลันแห่ขยายกว้างความหิวโหยอาถรรพ์ที่คลุกกลุ่นอยู่ข้างในทวีความรุนแรงขึ้น100 เท่าท้องของมันร้อนละอุเหมือนมีไฟบรรลัยกันเผาไหม้อยู่ภายในเครื่องในโอ้ยหิวข้าหิวเหลือเกินเอาเนื้อมาเอาไส้มาให้ข้าปอบกิ่งพยายามจะพุ่งเข้าหาตาอำเพื่อกัดกินแต่เพราะถูกตะปูสังขวานอนตรึงเอาไว้จึงไม่อาจขยับก้าวไปไหนได้เลยเมื่อความหิวดุร้ายไม่อาจหาทางออกและไม่มีเหยื่อให้กัดกินผลของคำสาปสายดำของยายทองที่แช่งเอาไว้ก็สั่งการให้มือที่มีเล็บยาวแหลมคมแทงจ้วงเข้าที่ท้องของตัวเองอย่างแรงโอ้ยเจ็บพี่กรีดช่วยข้าด้วยแม่ทองอย่าทำข้ากิ่งกรีดร้องโหยหวนด้วยเสียงมนุษย์และเสียงของปอบผีร้ายมือทั้ง2 ข้างของมันควักเอาตับและลำไส้ขดใหญ่ของตัวเองขึ้นมาเคี้ยวกินสดๆอย่างหิวกระหาย เป็นยังไงล่ะวิชาปอบอาถรรพ์กินตัวเองยิ่งมึงหิวยิ่งมึงดิ้นรนมึงก็ยิ่งต้องควักไส้ตัวเองออกมากินท้องที่แหว่งลงไปมันจะงอกขึ้นมาใหม่เพื่อรอให้มึงจ้วงกินซ้ำแล้วซ้ำเล่าทรมานอยู่ในวงจรกรรมนี้จนกว่าร่างเนื้อของมึงจะสลายเป็นเท่าฐานปอบกิ่งกลืนไส้ขดสุดท้ายของตัวเองลงคอแล้วบาดแผลที่ท้องก็พันผสานติดกันอย่างประหลาดก่อนที่ความหิวและลอกใหม่จะจู่โจมขึ้นอีกครั้งไม่เอาแล้วข้ากลัวแล้วกรีดช่วยกิ่งด้วยกิ่งร้องขอความช่วยเหลือจากสามีที่ตายไปแล้วด้วยน้ำเสียงทรมานแต่มือทั้ง2 ข้างก็ไร้การควบคุมมันจ้วงแทงท้องตัวเองอีกครั้ง
และเริ่มควักเครื่องในขึ้นมาเคี้ยวกินวนลูปอยู่อย่างนั้นตาอ่ำยกมือขึ้นทบไหว้หันหน้าไปยังทิศของเรือนไทยโบราณที่บัดนี้เงียบสงบลงพี่ทองข้าส่งสะใภ้เนรคุณไปรับกรรมตามคำสาปของพี่แล้วนะขอให้วิญญาณของพี่และหลานกฤษไปสู่สุคติเถิดตาอ่ำไล่เวทสะกดอาณาเขตบริเวณนั้นเอาไว้ไม่ให้ใครหลงเข้ามาและปล่อยให้ปอบเนรคุณได้รับบทลงโทษอันสยดสยองกัดกินเครื่องในของตัวเองชดใช้บาปหนาไปตลอดทั้งคืนยันรุ่งสาง